ต้องไม่หา ตอนที่ นี่คือปลาเหลืองสดๆที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้ปลาเนี้มีสีเหลืองทั้งตัวแต่ว่ามันโดนแสงไม่ได้พอโดนแสงจะกลายเป็นสีเงินก็จะขายไม่ได้ราคานะ เพราะงั้นที่นี่ของพวกคุณตอนกลางวันจะไม่มีคนมาจับปลาใช่ไหมคะ ใช่ครับไม่ใช่แค่ตอนกลางวันนะคืนที่มีพระจันทร์เนี่ยก็ห้ามจับปลาด้วย มีแค่คืนที่ไม่มีพระจันทร์พวกเราถึงจะออกมาทำงานได้ มีพระจันทร์ก็ไม่ได้เหรอคะ ใช่ครับก็ปลานี่มันโดนแสงไม่ได้นี่ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ครับงั้นผมไปทำงานต่อ ได้ นะ ค่ะเชิญตามสบาย ครับ คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่นี่ไม่มีคนมิน่าโจเต๋อหลงถึงกล้าพาต้นหงซานมาที่นี่ฮัลโหล รองอัยการฟางเจอโทรศัพท์ หาเจอแล้วเหรอหาเจอ2 เครื่องเลยไหม เจอแค่เครื่องเดียว ตามคำบอกเล่าของต้วนหงซานน่าจะเป็นเครื่องที่โจเต๋อหลงใช้ไลฟ์สด อ๋อแล้วกู้คืนข้อมูลได้หรือยัง กำลังส่งไปตรวจสอบครับแช่น้ำทะเลมานานมาก การกู้คืนข้อมูลยังยากอยู่ฝ่ายเทคนิคพยายามอยู่ครับ อ๋อได้มีข่าวอะไรก็บอกฉันนะขอบคุณนะอ๋อเดี๋ยวก่อน นักดำน้ำที่หาโทรศัพท์เจอคือใครเหรอ ผมไม่ได้ถามชื่อเขาเลยอะเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยมาก มาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่เป็นการลงน้ำครั้งที่2แล้วรบกวนทุกคนช่วยค้นหาอย่างละเอียดด้วยนะครับเชือกเส้นเล็กๆในน้ำดึงขึ้นมาดูให้หมดนะครับ ยกทุ่นลอยทุกอันขึ้นมาเคาะดู คุณตำรวจคะ ฉันเจอโทรศัพท์ ดีมากเลย ขอบคุณมากนะครับคุณลำบากคุณแล้ว ค่ะ เสียหวังรีบส่งไปที่แผนกพิสูจน์หลักฐาน ให้ผู้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูหน่อย ห้องสอบปากคำ2อัยการโกงบอกว่าคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ ให้คุณจัดการเรื่องของผมก็สบายใจแล้ว ได้ยินว่าคุณให้ทนายเลยมาเป็นทนายความให้ และยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรม ตอนนี้มีแค่คำให้การของผม ยังขาดพยานบุคคลและหลักฐานอื่น ยากที่จะเชื่อถือรอให้พวกคุณกู้ข้อมูลเสร็จแล้ว ในนั้นต้องมีคลิปไลฟ์สดของวันนั้นแน่ แต่โทรศัพท์น่าจะถูกกัดกร่อนมาก หน่วยงานความมั่นคงต้องใช้เวลาซ่อม ต้องรออีกสักพัก ทุกอย่างก็จะชัดเจน ฉันไม่รีบ ผมก็ไม่รีบ จากฟาร์มประมงถึงสถานีตำรวจ ใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่คะ ผมขับรถของผู้ตายใช้เวลาประมาณ 43 นาที เป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ หลังจากที่ผมขึ้นรถ ก็เปิดเครื่องเล่นเพลง ความเงียบของลูกแกะ เพลงยาว4 นาที 52 วิ เปิดไปทั้งหมด 9 รอบ ผมก็ขับมาถึง พวกเราไปที่ฟาร์มประมงมาแล้ว พวกเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และพวกเขายังบอกอีกว่า จากฟาร์มประมงถึงสถานีตำรวจ ขับรถอย่างมากก็แค่30 นาที เคยไปเมืองตุ้นเคืองมาก่อนไหม รู้ไหมว่าสถานีตำรวจอยู่ไหน ถ้าไม่ใช่เพราะการถูกลักพาตัวครั้งนี้ผมก็ไม่เคยไป วันนั้นผมเพิ่งผ่านการต่อสู้ที่เอาเป็นเอาตาย หัวผมเลือดออกฝนกำลังตก รอบข้างมืดไปหมด ผมขับรถคนเดียว แค่ใช้เวลาเพิ่มขึ้น10 กว่านาทีจนถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด ยังจะให้ไปตรงเวลาเลยเข้มงวดกับผมไปหรือเปล่า
คุณอาจจะใช้ทางอ้อมหรือเปล่า คุณต้องการถ่วงเวลา เพื่อไม่ให้ผู้บาดเจ็บได้รับการช่วยเหลือ ผมรู้ดีถึงเงื่อนไขของการป้องกันตัว ผมจะไม่จงใจใช้ทางอ้อม เพื่อทำให้ตัวเองเสียเปรียบ คุณไม่รู้จักโจเต๋อหลงจริงๆเหรอ ผมพูดไปแล้ว ผมพูดอีกครั้งก็ได้ ก่อนหน้าผมเคยเจอแต่แม่โจลิน ผมรู้จักโจเต๋อหลง แต่ฉันบอกคุณได้ว่า โจเต๋อหลงอยู่ใกล้คุณมาก แค่กำแพงกั้นฉันหมายความว่าเขาอาศัยอยู่ห้องข้างๆคุณ ดักฟังคุณ แอบดูคุณ เป็นไปได้ไหมว่าคุณไม่อยากให้เขาตามคุณ คุณต้องการปกป้องลูกสาวของคุณ ดังนั้นคุณเลยเลือกที่จะลงมือก่อน ใช่ไหม ก่อนที่ผมจะถูกเขาลักพาตัว ผมไม่เคยเจอโจเต๋อหลงมาก่อน จะพิสูจน์ยังไงคะ จะพิสูจน์ได้ยังไงว่าคุณไม่ได้นำมีดเข้ามาในห้องสมุด พิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ พวกเราไปที่บ้านของโจเต๋อหลงมา พบรูปถ่ายส่วนหนึ่ง รูปพวกนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่า ช่วงนี้คุณกับเหมยเจิงได้ติดต่อกันบ่อยๆ ดูเหมือนว่าคดีนี้มีข้อสงสัยมากมาย พวกเราต้องใช้เวลาทำความเข้าใจให้ชัดเจน วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดก็เซ็นชื่อและปั๊มนิ้วมือเถอะ วันนี้ มีญาติของคู่ความกว่า 20 คดี มาที่สำนักงานอัยการ พวกเขาบอกว่าคุณเป็นฆาตกร บอกว่าคดีที่คุณทำตอนนั้นมีปัญหา ดังนั้น พวกเขาต้องการยื่นอุทธรณ์ต้องการให้พิจารณาคดีใหม่ ตอนนี้ แม้แต่ในขณะนี้ เพื่อนร่วมงานของคุณ ไม่เพียงต้องเผชิญหน้ากับประชาชนที่โกรธ แต่ยังต้องเผชิญกับการสอบสวนจากสำนักงานอัยการประจำมณฑลด้วย ครอบครัวของคุณ ตอนนี้ถือว่าเป็นญาติกับผู้ต้องสงสัยแล้ว ต้วนหงซาน รวมถึงลูกสาวของคุณด้วย ฉันคิดว่า เขาอยู่ที่โรงเรียนน่าจะลำบากนะ ต้วนหงซาน สถานกักกันเมืองอู่เหยียน พี่มูเฟิง ไง น่าโดนอะไรมา หนูไม่เป็นไรค่ะ พี่พาหนูไปที่ที่หนึ่งได้ไหมคะ จะไปที่ไหน ไปหาพ่อของหนูค่ะ พ่ออยู่ที่นี่แล้วเหรอคะ ก่อนศาลตัดสิน ก็น่าจะอยู่ที่นี่ ประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ว่า
สำนักงานอัยการพลเรือนต้องตัดสินภายใน 7 วันนับแต่ได้รับการยื่นขออนุมัติหมายจับจากหน่วยงานความมั่นคง ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติในการจับกุม ทำไมเธอถึงท่องบัญญัตินี้ได้ หนูค้นหาในอินเทอร์เน็ตมาค่ะ พ่อฆ่าคนจริงๆเหรอคะ ฉันเชื่อว่าหัวหน้าต้วนทำเพื่อป้องกันตัวเอง เขาไม่ได้ตั้งใจฆ่า แล้วที่พวกเขาพูดกันว่า พ่อฆ่าคนแล้วเป็นคนไม่ดี เป็นเรื่องจริงเหรอคะ ฆ่าคนแล้วอาจไม่ถูกตัดสินว่าผิด คนที่ถูกตัดสินก็อาจจะไม่ใช่คนเลว 清晨微风，吹散繁荣。窗台之外是悬崖的等候，走过路口，跌撞中自由。 พี่เป็นคนดีหรือคนไม่ดี 听不出来感受， ทำไมถึงถามแบบนี้ 孤单徘徊。夜深 หนูเคยคิดว่า คนดีกับคนไม่ดีแยกออกได้ง่าย 辗转中相守。 แต่ตอนนี้ไม่คิดแบบนั้นละ 命运的光阴，不断追问生存，跌跌撞撞的途中是温暖的灵魂。若日落之前能看清答案，在这片风雨里，我们安然。 ตอนนี้คุณน่าจะชอบงานของตัวเองมากสินะคะ เวลาอยู่ใต้น้ำจะได้ยินแค่เสียงของตัวเอง ไม่มีใครมารบกวน เจียงถิงอาจจะถูกตัดสินจำคุกเพราะฆ่าคน ฉันดูเรื่องที่ตอนนั้นโจเต๋อหลงคุกคามคุณแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ถูกต้นหงสารฆ่าตายแล้ว ใครจะมารบกวนคุณได้ล่ะ อีก 5 นาทีก็จะเลิกงานแล้ว ถ้าคราวหน้าอยากดูการแสดงต้องมาให้เร็วกว่านี้นะคะ เหมยเจิง นี่คือสิ่งที่ฉันเจอในบ้านโจเตอหลง อธิบายหน่อยได้ไหมคะ คุณอย่าบอกนะว่าเป็นการบอกทางให้นักท่องเที่ยว รองอัยการฟาง ที่นี่ไม่ใช่สำนักอัยการ สิ่งที่ควรตอบฉันก็ตอบไปหมดแล้ว แต่รูปนี้ไม่ได้ถ่ายเมื่อ 14 ปีก่อนนะ ในสถานที่แบบอู่เหยียน ถ้าคุณไม่อยากเจอใครบางคนเขาก็จะไม่มีวันได้เจอคุณเลย แค่คุณต้องการ ภายใน1 วันคุณก็จะได้เจอทุกคนที่คุณอยากเจอ แค่รูปถ่ายใบเดียวจะพิสูจน์อะไรได้ มีเหตุผลดีนะ การเจอกันครั้งเดียวอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แล้ว2 ครั้งล่ะ 3 ครั้งล่ะ 4 ครั้ง 5 ครั้ง หรือว่ายังมีอีกหลายครั้งที่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ ใบเจิง ยังไม่ไปอีกเหรอ อ๋อ ไปแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
เอ่อขอโทษนะครับ วันนี้ไม่เปิดร้านครับ อ๋อ ผมน่าจะพ้นจากข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้มาสืบสวน แค่อยากมาหาคุณเนี่ย คุณมีธุระอะไรอะ งานฝีมือกระจก อืม ตู้ปลาล่ะ อันที่แล้วเนี่ยฉันอยากซื้อตู้ปลาอันนั้น น่าจะขายไปแล้วครับ มีแค่ชิ้นเดียว อ๋อ โอเคค่ะ ขอโทษด้วย ไม่ นะ เป็น ค ไร รับ ค่ะ นี่คุณทำเองเหรอ หืม ฝีมือคุณเยี่ยมมากเลยนะ นี่เป็นสาหร่ายทะเลใช่ไหม ครับ อันนี้คือ มีอะไร มีฟองอากาศอยู่ฟองหนึ่ง งานฝีมือกระจก คุณอาจารย์คุณอารมณ์ร้อนมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นคะ คุณก็เห็นแล้ว มีฟองอากาศไง มีฟองอากาศก็ต้องทุบทิ้งเหรอ ครับ ถือเป็นนิสัยในการทำงาน ทำให้สมบูรณ์แบบสินะคะ คือ ฉันน่ะไม่ชอบอ้อมค้อมฉันจะพูดตรงๆเลยแล้วกันนะคราวที่แล้ว ฉันสงสัยคุณไปตามความเคยชิน ฉันอยากจะขอโทษคุณเนี่ย อ๋อ ที่จริงแล้วตลอดหลายปีนี้ผมชินแล้วครับ แต่ผมไม่คิดว่า คือ คือผมนึกว่าพวกคุณจะไม่มีวันขอโทษซะอีก ใครบอกคะพวกเราก็เป็นคนนะ เป็นคนก็ย่อมผิดพลาดได้ ทำผิดแล้วก็ควรจะขอโทษ ดังนั้น ขอโทษนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ทำงานต่อเถอะค่ะ ยังไม่กลับอีกเหรอ เหนื่อยแล้วสินะ พอไหวค่ะอัยการโกง หลักฐานครบแล้วเหรอ ขาดอยู่บางส่วนค่ะ อ๋อ เฮ้ย คุณคิดยังไง ฉันคิดว่า ถ้าเขาป้องกันตัวโดยชอบธรรมก็ควรปล่อยตัวโดยไม่มีความผิด แต่ถ้าเป็นการฆาตกรรม ฉันจะยื่นฟ้องเขาค่ะ ตอนนี้ในสำนักอัยการต่างพูดกันว่า ต้นหงสารล้มเหลวไม่เป็นท่า อยู่ในสถานกักกัน ฉันคิดว่าในสายตาฉันต้นหูซานเป็นอัยการที่ใจเย็น เป็นกลาง มีเหตุผลและเก่งมากด้วย ฉันคิดว่าเขาจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ ผมเองก็ไม่อยากคาดเดา ตอนนี้ตัดสินเขาแล้วก็ยังมีเรื่องให้ต้องกังวลอีกมาก ฉันคิดว่าฉันต้องกังวลแค่เรื่องเดียวค่ะ คือความจริง ความจริง แต่ความจริงนั้น ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจได้ แต่ฉันคิดว่า ความจริงสำคัญกว่าทุกสิ่ง แค่สืบหาความจริงให้เจอ กฎหมายก็ใช้คำตอบเองค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วันในการตัดสินว่าจะจับกุมเขาหรือไม่พอถึงวันที่ 8 พฤษภาคมจะจัดประชุมประชาพิจารณ์ฉันคิดว่านี่เป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุดค่ะ เมื่อก่อนเขาก็เหมือนกับคุณ ใครคะ ต้วนหงซาน14 ปีก่อน เป็นเกียรติของฉันมากค่ะ เหลืออีก 15 นาที เร่งมือกันหน่อย อ่างล้างหน้า พี่เป็นคนดีหรือคนไม่ดี เขาเคยข่มขู่ผม ที่ไหน เขาพูดถึงต้นหงซานหรือเปล่า บอกเรื่องที่นายรู้ ให้กับทางเจ้าหน้าที่ บางทีอาจจะช่วยต้นหงซานได้ รองอัยการฟัง เลิกงานแล้วเหรอ ครับ อืม รอฉันอยู่เหรอ ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณไปสำนักสันติบาลหรือสำนักอัยการเลยมาหาคุณก่อนเนี่ย กินข้าวหรือยัง กินแล้วครับ มีเรื่องอะไรเหรอ ผมอยากขอพิสูจน์ว่า หัวหน้าต้วนป้องกันตัวโดยชอบธรรม ติงอีบันทึกให้ดีนะ ได้ครับ ดื่มชาแดงได้ไหม ขอบคุณครับ รอนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไม่นานครับไม่เป็นไร งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ครับ คุณจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าต้นหงซานป้องกันตัวโดยชอบธรรม ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าโจเต๋อหลงตั้งใจทำร้ายคน ก็จะสามารถพิสูจน์ได้โดยอ้อมว่า ป้องกันตัวโดยชอบธรรมใช่ไหมครับ แต่คุณรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงคะ สักวันฉันจะฆ่านาย นายคอยดูเถอะ นี่เป็นสิ่งที่โจเต๋อหลงเคยส่งให้คุณเหรอ หลังจากผมออกมาเขาก็มาหาผม หวังว่าชาตินี้จะไม่ปล่อยผมไป ตอนนั้นผมกลัวมาก กลัวว่าเขาจะทำอะไรรุนแรง ผมเปลี่ยนที่อยู่และเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อครึ่งปีก่อนเขาก็ยังมาถึงนี่จนเจอผมเลย ต้วนหงซานแล้วก็เหมยเจิงหลีมูเฟิงฉันจะฆ่าพวกแก บอกว่าจะฆ่าผม จะฆ่าหัวหน้าต้วนและเหมยเจิง ยังบอกว่าพวกเราทั้งหมดเป็นศัตรูของเขา บอกว่าจะไม่ปล่อยพวกเรา โชคดีที่ตอนนั้นเพื่อนบ้านแถวนั้นรีบมา เขาก็เลยหนีไป เขาไปรบกวนคุณบ่อยไหมคะ มีครั้งนั้นครั้งเดียว หลังจากนั้นคือข้อความนี้ อืม แล้วคุณมั่นใจได้ยังไง ว่าเขาเกลียดต้วนหงซานขนาดนั้น
ผมคิดว่าจากคำพูดและน้ำเสียงของเขา เขารู้สึกว่าโทษจำคุก 4 ปียังเบาเกินไป โดยเฉพาะหัวหน้าต้วนที่ภายหลังยังได้รับการยกย่อง ผมคิดว่าเขาคงรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้าง ถึงได้พูดออกมาว่าจะฆ่าหัวหน้าต้วนแบบนั้น นี่เป็นคำพูดของเขาหรือคุณแค่คาดเดาเองคะ เขาพูด คำพูดของเขาเหรอ ใช่ครับ ผมเลยคิดว่า ถ้าหัวหน้าต้วนไม่ตอบโต้ คนที่ตายอาจจะเป็นเขาก็ได้ ดื่มอะไรร้อนๆเถอะจะได้อุ่นขึ้น สำนักอัยการเมืองอู่เหยียน อัยการกง เชิญมีอะไร ตามกฎระเบียบแล้ว คดีหัวหน้าต้นผมเข้าร่วมต่อไม่ได้แล้วครับ นี่คือคำร้องขอถอนตัวครับ พอสำนักงานพิจารณาถึงความพิเศษของคดีนี้ ได้พิจารณาแล้วว่าไม่ต้องถอนตัว เสี่ยวติง นายต้องตั้งใจ ช่วยรองอัยการฟาง อย่าให้คนอื่นคิดว่าสำนักงานเรา มีแต่คนไม่ได้เรื่อง ได้ครับ ไปเถอะ เรียกสอบสวน หัวหน้าต้วน ผมรายงานผู้บังคับบัญชาแล้ว ไม่ต้องถอนตัวครับ ช่วงนี้มีคนมายื่นอุทธรณ์เยอะลำบากผู้นายแล้วนะ แล้วคุณล่ะ อยู่ข้างในปรับตัวได้ไหม หัวหน้าต้วน ตอนคุณอยู่สถานกักกัน ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า เริ่มเลยนะ มีคนมาเป็นพยานให้คุณ บอกว่าคุณป้องกันตัวโดยชอบธรรม มีพยานเหรอ ไม่มี ท่าทีของคุณไม่เปลี่ยนเลย แสดงว่าคุณก็ไม่เชื่อ นี่คือคำให้การของคุณก่อนหน้านี้ คุณให้การว่า โจเต๋อหลงไล่ทำร้ายคุณอย่างบ้าคลั่ง และยังบอกว่าแทงโดนที่หน้าอก เอกสารพวกที่คุณลงชื่อรับรองไว้ ทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริง รายงานชันสูตรศพของโจเต๋อหลง ผู้เสียชีวิตโจเต๋อหลง ถูกแทงที่หน้าอก เสียชีวิตจากอาการช็อกเพราะเสียเลือด ตอนนั้นมันคับขัน ผมทำโดยสัญชาตญาณ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแทงไปที่ไหน คุณบอกว่าไม่รู้ตัว แต่กลับปิดชีวิตได้อีกครั้งเดียว มันจะบังเอิญเกินไปไหม หรือว่า เป็นไปได้ไหมว่าคุณจะตั้งใจ ถ้าเป็นคุณ คุณจะฆ่าคนเพราะจดหมายร้องเรียนฉบับเดียวเพื่อแลกกับอนาคตตัวเองไหม บันทึกสิ ครับ ไปเอาน้ำให้เขาหน่อย ได้ครับ งั้นเรามาคุยเรื่องที่เกิดเหตุกันดีกว่า ตามที่คุณให้การ โจเต๋อหลงใช้มีดแทงคุณ คุณต่อสู้สุดชีวิต แต่ตามตัวและใบหน้าของคุณ มีแต่รอยถลอก ไม่มีรอยมีดแม้แต่รอยเดียว จะเป็นไปได้เหรอ ฉันมีสมมติฐานอีกอย่าง
กล้าหาญมาก แต่ก็มีเหตุผล ถ้าเป็นผมก็อาจจะคิดแบบนี้ และคิดทุกความเป็นไปได้ แล้วจะมีความเป็นไปได้แบบนี้ไหม ตั้งแต่ที่ผมเริ่มรับคดีเจียงถิงจนถึงตอนที่ผมถูกรายงานโดยผู้ไม่ระบุชื่อแล้วก็ถูกลักพาตัว เบื้องหลังทั้งหมดนี้ดูเหมือนมีคนวางแผนไว้แล้ว คนที่มีเจตนาฆ่า ก็เหมือนกับสารเคมีอันตราย เมื่อผสมเข้าด้วยกัน ก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรง ดังนั้นปกติแล้วจะควรเก็บสารอันตรายพวกนี้แยกกันเพื่อหลีกเลี่ยงการผสมกันและสัมผัสกัน เว้นแต่ว่า จะมีคนตั้งใจวางพวกมันไว้ด้วยกัน แค่หาคนคนนี้ให้เจอ ก็จะสามารถเปิดเผยความจริงทั้งหมดได้ แล้วคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นใครคะ คนคนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคดี 628 เมื่อ 14 ปีก่อน เขาเชี่ยวชาญกฎหมาย เก่งในการวางแผน โดยเฉพาะเข้าใจเรื่องการป้องกันตัวโดยชอบธรรม ถึงสามารถวางแผนที่ดูเหมือนไม่ตั้งใจ แต่จริงๆแล้วตั้งใจ วิเคราะห์ได้มีเหตุผลมาก แต่ทำไมฉันรู้สึกว่า คนที่คุณพูดถึงคนนี้ เหมือนคุณมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็เป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว ถูกขังอยู่ที่นี่ ผมคือสารเคมีอันตรายนั่น แต่ผมไม่ใช่คนนำสารเคมีมาผสมกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนนั้นเป็นใคร ผมก็อยากจะหาตัวเขาให้เจอ เพื่อล้างมลทินให้ตัวเอง แต่ตอนนี้ผมออกไปไม่ได้ เลยได้แต่เล่าความคิดที่แท้จริงของตัวเอง ให้อัยการเจ้าของคดีฟัง คุณตำรวจ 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 ไม่ต้องตะโกน มีอะไร ตอนนี้ใครรับผิดชอบคดีของฉันต้วนหงซานไม่สนฉันแล้วเหรอ ต้องถามสำนักอัยการ เปลี่ยนเป็นใครเหรอ ฟังหลินยวน ฟังหลินยวด ต้องเป็นฟังหลินยวดแน่ ต้องเป็นฟังหลินยวดแน่ เธอจงใจ จงใจจะทำร้ายฉัน เธอจงใจไม่อยากให้ฉันกลับบ้าน เธอที่จะทำร้ายฉัน จริงทิ้ง ทำไมต้องทำแบบนี้ จริงทิ้งก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แทนฉัน จริงทิ้ง กลับ พวกเธ บ้า อน สอ ไม่ งคน ได้ มานี่หน่อย ได้ค่ะ เล่าเขา ฉัน ไว้ กลับบ้านไม่ได้ จะไปตามคน ส่งเขาไป ฉั ขั น ง จะ ได้ ตายแล้วฉันจะตาย เขา แล้ว ไว้ให้ดี ฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วฉันตายแล้วฉันจะกลับบ้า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 น 我不可能同
如何安慰，但陪伴或许有用。只愿此刻风和世界能带走你的迷雾，我依然在你左右，像星光守着夜空。曾想靠近，怕太过用力，让你更难平静，不去打扰你的沉默，只紧紧守候。